ขอต้อนรับคนกลุ่มแรกนะคะที่จะได้มาเห็น Galaxy S23 Ultra ไปกับอุ้มค่ะจบงานเปิดตัวแบบนี้แน่นอนตัวจริงต้องมาแต่ว่าคลิปนี้นะคะแตกต่างกับทุกปีนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้มาพรีวิวอย่างเดียวอุ้มเนี่ยจะมารีวิวแบบจัดเต็มไปเลยนะคะพร้อมกับตัวอย่างภาพแล้วก็ตอบคำถามหลายๆอย่างด้วยนะคะสำหรับคนที่ใช้ Galaxy S23 Ultra อยู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการอัปเกรดในครั้งนี้ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยบอกกันก่อนสิ่งที่คุณจะได้เห็นในรีวิวนี้เป็นเฟิร์มแวร์ก่อนวางขายจริงจะมีการอัปเดตอีกครั้งตอนรับเครื่องนะคะเริ่มจากการแฮนด์ซอนนะคะมาดูตัวจริงใกล้ๆกันดีกว่าถือในมือเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าพูดตรงๆก็ต้องบอกว่าหน้าตาดีไซน์เนี่ยด้านหลังถือว่าคล้ายกับตัว S22 Ultra มากๆเลยแหละแต่ก็มีหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้อุ้มสามารถหลับตาแล้วจับเครื่องนี้รู้เลยว่านี่คือ S23 Ultra เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะอย่างแรกเลยที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นเรื่องของสีใน S23 Ultra เนี่ยจะมีทั้งหมด4 สีด้วยกันนะคะอันนี้สีเขียวนะมีสีครีมนะคะสีลาเวนเดอร์แล้วก็สีแบล็กสีดำนั่นเองค่ะทีนี้เขียวนี้มันดียังไงทุกคนต้องขอเทียบกับ S22 Ultra เลยนะเขียวเดิมเนี่ยมันจะแปลกๆหน่อยสำหรับอุ้มนะแต่ว่าเขียวใหม่เนี่ยจะค่อนข้างดูไฮโซเหมือนแบบถือแล้วไปออกแคมป์ได้อะไรแบบนี้นะคะฟีลลิ่งเนี่ยประมาณนั้นเลยนะสิ่งที่แตกต่างเลยสำหรับด้านหลังนะคะก็คือเรื่องของกล้องของตัว S23 Ultra เนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะคะกว่าตัว S22 Ultra อยู่พอสมควรเลยเราจะสังเกตนะคะจากตรงขอบของกล้องนะมันจะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะออกมานะมันก็เลยจะเป็นการสังเกตได้ว่าอ๋ออันนี้คือ S22 Ultra อันนี้คือ S23 Ultra นั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่มีความแตกต่างเลยก็คือถ้าอุ้มเอียงข้างๆตัวเครื่องแบบนี้ด้านข้างตัวเครื่องนะคะจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อุ้มบอกแหละว่าหลับตาจับก็รู้เลยนะคะเพราะว่าตัวเครื่องของ S23 Ultra จะมีความเหลี่ยมกว่า S22 Ultra แบบเหลี่ยมเลยนะเหลี่ยมแบบเหลี่ยมจัดเลยนะคะเราสามารถจับแบบนี้ได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพอมันเหลี่ยมแบบนี้มันจะช่วยเอื้อต่อหน้าจออีกด้วยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะน้ำหนักเป็นยังไงบ้างค่ะS23 Ultra เนี่ยจะหนักขึ้นมากว่าเดิมนิดนึงนะอยู่ที่233กรัมจากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่228กรัมแต่จริงๆก็คือหนักพอๆกันนะคะพอๆกันเลยมาดูด้านขวากันบ้างค่ะสำหรับปุ่มกดนะคะก็ต้องบอกว่ามีการขยับเขยื้อนลงนิดนึงนะเห็นไหมว่าตำแหน่งจะไม่เท่ากันนะคะต่างกันอยู่หน่อยนึงถามว่าใส่เคสได้ไหมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังตอนในท้ายแล้วกันนะคะว่ามันใส่เคสด้วยกันได้หรือเปล่าเนาะอีกด้านหนึ่งนะคะให้ดูความเหลี่ยมที่ด้านนี้ละกันเห็นไหมไม่แน่ใจว่าในกล้องพอจะเห็นไหมนะคะแต่ว่าถ้ามาจับหรือมาสัมผัสเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเหลี่ยมกว่ากันนะคะอันนี้คือเป็นสำหรับรอบๆตัวเนาะทีนี้ล่างนะคะจะวางมาที่ตำแหน่งเดิมเลยจะแตกต่างกันนิดนึงค่ะที่ตัว S Pen เนาะสังเกตดูว่าของ S23 Ultra S Pen จะมีความเหลี่ยมกว่านะคะจะไปในทางของสี่เหลี่ยมกว่าส่วนฝั่ง S22 Ultra เนี่ยจะไปในทางของวงกลมกว่าอันนี้คือรอบตัวนั่นเองมาดูต่อที่เรื่องหน้าจอดีกว่านะคะเป็นเรื่องที่คนเนี่ยส่งเข้ามาถามมากที่สุดเลยว่าสรุป Galaxy S23 Ultra จอตรงหรือจอไม่ตรงต้องใช้คำนี้ว่านี่คือจอตรงที่สุดนะคะเท่าที่มี S Series ที่เป็น Ultra เนี่ยออกมาแล้วทำไมถึงใช้คำนี้มาดูตรงๆพร้อมๆกันนะคะสังเกตดูว่าเราจะมีพื้นที่นะคะของหน้าจอที่มันตรงตรงนี้มากขึ้นขนาดไหนอุ้มเอียงข้างๆให้ดูทุกคนเห็นไหมว่าในส่วนโค้งเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันคือปลายสุดขอบของหน้าจอจริงๆเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้อันนี้คือส่วนที่เริ่มเว้าลงไปนะคะเพราะฉะนั้นจะบอกว่านี่คือจอตรงก็ไม่เชิงจะจอโค้งก็ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อาจจะต้องลองจับดูเองนะคะสิ่งที่ว่าเขาทำได้เก่งนะคะก็คือพอมันโค้งเนี่ยที่ปลายสุดๆจริงๆแบบนี้แล้วมันรับกับขอบเครื่องนะคะที่เป็นแบบทรงเหลี่ยมมันเลยรู้สึกว่าจับถนัดมือนะคะรวมถึงเวลาที่เราเขียนด้วยเวลาที่เราเขียนนะคะครั้งนี้เนี่ยอุ้มสามารถเขียนได้สุดขอบมากๆนะคะอุ้มลองเทสดูนะด้วยการเขียนเนี่ยประมาณแบบนี้นะคะเห็นไหมอุ้มสามารถเขียนลงมานะคะได้ถึงปลายกระดาษนะฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาจริงๆเมื่อเทียบกับเวลาที่อุ้มเขียนใน Galaxy S22 Ultra นะคะจะรู้สึกเลยว่ามันเหมือนปากกามันวืดลงไปตามโค้งนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวอุ้มเทียบกับตัว Galaxy S22 Ultra ให้ดูกันนิดนึงละกันหน้าจอนะคะเป็น Dynamic AMOLED 2X นะคะเหมือนเดิมนะขนาดที่ 6.8 นิ้วสามารถดันความสว่างได้สุดนะคะที่ 1750 นิตค่ะงั้นให้ดูกันตรงๆเนาะถ้ามาดูตัวจริงถามว่ารู้สึกเลยไหมว่าหน้าจอมันเปลี่ยนไปนาทีแรกยังไม่รู้แต่พอคุณเริ่มจับนะคะแล้วก็เริ่มลากมือใช้งานคุณจะรู้เลยว่าพ
พื้นที่นะคะของที่เป็นแนวตรงของหน้าจอมันเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยใช้งานเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันไม่ไปกินขอบแหละนะคะอันนี้คือเวลาที่เราไม่ว่าจะเล่นเกมนะคะดูซีรีส์หรือว่าเวลาที่เราเขียนเองก็ตามนะคะหน้าจอจะอยู่ที่ประมาณนี้ในส่วนอื่นเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องหน้านะตัวด้านบนขอบบข้างนะคะขอบล่างนะมีพื้นที่สีดำเนี่ยพอๆกันนะคะอันนี้คือสำหรับหน้าจอเพราะฉะนั้นเนี่ยขอพาไปคุยเรื่องของกล้องกันต่อดีกว่าแต่ถ้าให้เลือกนะคะความที่สุดเรื่องหนึ่งนะของตัว Galaxy S23 Ultra เนี่ยมาบอกทุกคนก็คงต้องยกให้เป็นเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะกล้องตัวนี้เนี่ยมีการพัฒนามีการอัปเกรดขึ้นมานะในเรื่องของฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์แบบจัดเต็มเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีตัวอย่างภาพเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดนะให้ทุกคนเนี่ยลองพิจารณากันเองรวมทั้งเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวอย่างภาพที่เทียบกับตัว S22 Ultra ให้ดูด้วยนะคะเอาเรื่องเทคโนโลยีของมันก่อนละกันตัว Galaxy S23 Ultra นะคะจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ตัวใหม่นะที่เป็นกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียด200 ล้านพิกเซลนะคะตัวเซ็นเซอร์จะเป็น ISOCELL HP2 ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Tetra Square Pixel นะคะอธิบายง่ายๆเลยทุกคนก็คือมันจะเป็นการรวมเอา16พิกเซลมาไว้ในพิกเซลเดียวซึ่งอันนี้นะคะมันจะทำให้ตัว Night Photography นะหรือว่าการถ่ายภาพในเวลากลางคืนการถ่ายภาพในที่แสงน้อยรวมถึงการถ่ายวิดีโอ 8K เนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเล่าแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพเนี่ยไปถ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการซูมนะสัตว์ต่างๆไกลๆรวมถึงนะคะการถ่ายภาพแบบบุคคลนะแล้วก็ภาพในเวลากลางคืนมาด้วยเอาไปดูกันดีกว่าพอเราพูดถึงกล้องนะคะมีหลายความพีคที่อยากจะโชว์ตัวอย่างให้ดูค่ะขอเริ่มที่ภาพนี้ก่อนละกันเป็นในโหมดการซูมนะอันนี้ให้ทายดีกว่าว่าระยะเท่าไหร่เฉลยแล้วกันนะระยะอันนี้คือระยะ30เท่านะคะคุณสามารถถ่ายภาพนี้ได้นะคล้ายๆกับ National Geographic อะไรแบบนี้นะรายละเอียดดีนะคะขนเขินต่างๆเนี่ยยังถือว่าดีมากๆเลยในระยะที่อยู่ไกลมากๆนะคะไกลขนาดไหนประมาณเนี้ย ไกลมาสำหรับก็คือไกลมากๆนะคะทีนี้มาไล่ดูนิดนึงละกันสมมุตินี่เป็นระยะ 0.6 เท่าดูนะเดี๋ยวดูนะว่าจะถ่ายอะไรนะคะอันนี้ที่ระยะ3เท่าทุกคนไปที่ระยะ10เท่านะคะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมแล้วก็นี้ที่ระยะ30เท่าแล้วมาจบที่ระยะ100เท่าค่ะครั้งนี้สิ่งที่เก่งคืออะไรคือภาพ100เท่ามันไม่ได้ชัดแบบชัดเวอร์หรอกทุกคนแต่ว่าครั้งนี้มันเห็นรายละเอียดของภาพนะคะมันเห็นสีสันเนี่ยยังรู้ว่าที่เราถ่ายมาคืออะไรนะคะไม่ใช่แค่การถ่ายแบบสัตว์นะหรือว่าวัตถุต่างๆนะคะอยากจะโชว์อันนี้คือที่ระยะ100เท่านะคะเราสามารถถ่ายข้อความนะได้ประมาณนี้เลยนะซึ่งเห็นชัดเจน AI เนี่ยถือว่าปรับได้เก่งมากๆนะคะทีนี้หลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าแล้วถ้าเป็นระยะอื่นๆเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เนี่ยใช้ระยะที่เป็น10เท่านะคะ10เท่าเป็นระยะที่เอาเรื่องมากๆเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันมี4เลนส์ใช่ป่ะมันเป็นเลนส์เทเลนะคะ2เลนส์ด้วยกันนะที่ระยะ3เท่ากับ10เท่าเพราะฉะนั้น10เท่าเนี่ยมีความคมชัดมากๆคมชัดถึงขนาดนะคะเห็นนะความเงางามนะคะของหนังฮิปโปแบบนี้เลยนะอันนี้คือสิ่งที่แบบโคตรเก๋เลยทุกคนยังไม่พอค่ะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยถือว่ามากับชัตเตอร์เนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะคะเราสามารถจับแอคชั่นเนี่ยของสัตว์ต่างๆในระยะไกลเนี่ยได้เป็นอย่างดีอย่างนี้คุณสล็อตเงยหน้ามาประมาณแบบไม่เกิน5วินาทีนะคะเราก็สามารถแคปเจอร์ซูมแล้วก็แคปเจอร์ได้เลยนะคะอันนี้เป็นความเก่งหนึ่งคุณเอาไปถ่ายรูปนะเหมาะมากๆนะคะเผื่อเขาแสดงอยู่บนเวทีหรือว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างไกลเนาะทีนี้หลายคนจะบอกว่ามือพี่นิ่งหรือเปล่ามือคุณนิ่งหรือเปล่ามันเลยถ่ายได้แบบนี้ไปลองดูคลิปนี้กันนิดนึงละกันว่าเวลามันล็อกซูมเนี่ยมันล็อกไงอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ดูก็คือเรื่องของความฉลาดของการล็อกซูมอันนี้เนี่ยที่ 0.6 เท่านะคะขยับมาที่1เท่า3เท่าเนาะแล้วก็ไปที่10เท่าค่ะเราจะไปที่30เท่าเนาะเห็นไหมคะยังนิ่งอยู่เลยแล้วก็เราจะไปที่100เท่าหลายคนบอกว่าโหเก่งมากเลยมือนิ่งให้คุณสังเกตมุมขวาบนนะคะตอนนี้เนี่ยจะทำการล็อกซูมและถึงมือเราจะสั่นก็ตามนะคะแต่ว่ามันยังนิ่งอยู่แบบนี้แล้วเราก็สามารถจะกดถ่ายนะคะที่ระยะ100เท่าได้เลยแต่จริงว่าสำหรับนะคะตัวนี้ที่30เท่าก็เอาเรื่องนะในเรื่องของความสามารถนะคะในความคมชัดที่10เท่าหรือว่าที่3เท่านี่ไม่ต้องห่วงเลยก็คือคมมากๆเลยทีนี้ไปต่อนะคะที่เรื่องของการถ่ายพอร์เทรตกันดีกว่าว่าเป็นยังไงพอร์เทรตเนี่ยจริงๆเนี่ย Galaxy S22 Ultra ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ S23 Ultra ตัวนี้จะเข้ามาเพิ่มเติมในเรื่องของความคมชัดแล้วก็ AI นะคะที่ฉลาดมากยิ่งขึ้นเองตัวนี้เนี่ยเรียกว่าไล่ระยะเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยขอแนะนำนิดนึงละกันเนาะใครจะไปถ่ายนะคะแนะนำโหมดสตูดิโอและปรับความเบลอเป็น3นะมันจะได้ภาพออกมาเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่ระยะ3เท่านะตัวเลนส์ที่เป็น3เท่าถ่ายพอร์เทรตออกมาได้ดีมาก
ดีมากๆนะคะเดี๋ยวอยากให้เทียบกับตัว A22 Ultra ในเวลากลางคืนนิดนึงจะเห็นถึงความแตกต่างเลยนะในระยะ3เท่าค่ะทีนี้เนี่ยถ้าคุณเอาไปถ่ายแบบย้อนแสงนะคะเวลาที่เราไปถ่ายภาพที่เป็นย้อนแสงกับพระอาทิตย์แบบเต็มๆแบบเนี้ยมันจะต้องอาศัยนะคะในเรื่องของ AI เนี่ยเข้ามาช่วยได้เยอะมากๆนะอย่างเครื่องนี้เนี่ยทำได้เป็นยังไงบ้างคุณดูภาพนี้สวยงามนะคะแล้วก็เรียกว่าอาจจะแบบตัดแบบมีนิดหน่อยนะคะแต่ว่าตรงปลอยผมอะไรพวกนี้ยังคงอยู่แบบครบถ้วนแล้วก็ดูการไล่สีต่างๆนะคะคุณจะต้องตกใจแน่นอนถ้าคุณเห็นว่าตอนอุ้มถ่ายนะคะข้างหลังเนี่ยมันขาวขนาดไหนลองดูคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาอันนี้ให้ดูนะคะเป็นความสุดยอดเลยอันนี้คือโหมดพอร์เทรตนะคะแต่ว่าสังเกตดูว่าด้านหลังเนี่ยเป็นพระอาทิตย์เต็มๆเลยนะเราลองถ่ายดู1 2 3ปุ๊บมาดูเขาโปรเซสกันค่ะตัวเครื่องโปรเซสออกมาโอ้ยสุดยอดก็คือยังมีนะคะความหน้าชัดหลังเบอร์เนาะแล้วก็ดึงเอาแสงดวงอาทิตย์นะคะกลับมาแบบนี้นี่คือความเก่งมากๆของ A23 Ultra เลยแหละและนี่แหละค่ะคือผลของความฉลาดของ AI คุณสามารถถ่ายภาพออกมานะคะได้แตกต่างแล้วก็เชื่อเลยวัดกับหลายๆเครื่องแล้วนะคะ AI ของทาง Samsung เนี่ยของ A23 Ultra เนี่ยมีความฉลาดมากๆแล้วก็ดึงสีนะคะด้านหลังออกมาได้สวยงามจริงๆอันนี้ประทับใจมากนะคะงั้นเรามาต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าค่ะว่าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้วกล้องดีกว่าตัว A22 Ultra ขนาดไหนนะคะมาเริ่มดูจากภาพนี้ก่อนเลยละกันอันนี้นะคะเริ่มที่ระยะ3เท่านะเป็น Portrait Mode ค่ะสังเกตอะไรอย่างหนึ่งนะปะกดเข้าไปดูนะคะสกินโทนทุกคนความคมชัดของใบหน้าและสกินโทนนะคะสังเกตดูได้เลยว่าฝั่ง A23 Ultra ทำออกมาได้สดใสกว่านะคะแล้วก็มีความคมชัดมากกว่านะไม่ใช่ฟุกนะคะได้เพียงภาพเดียวเพราะว่าถ่ายออกมาเป็นอย่างนี้ทุกภาพเลยทุกคนอันนี้ชัดเจนมากนะคะฝั่งหน้าพี่บีมนะฝั่งที่เป็น A23 Ultra เนี่ยโอ้สวยนะคะก็คือมีความใสมากๆฝั่งนี้เนี่ยดูดำทะมึนไปเลยนะทีนี้มาดูภาพนี้กันบ้างค่ะนอกจากหน้าจะใสกว่าคมชัดกว่าแล้วก็คือมันจะวุ้นน้อยกว่าฝั่งนี้จะดูวุ้นไปเลยเนาะฝั่งนี้จะแบบโอ้ใช้ได้นะคะด้านหลังทุกคนอยากให้ดูตรงนี้เห็นไหมสีสันของต้นไม้นะคะฝั่ง A23 Ultra จะสามารถดึงออกมาได้เก่งกว่า A22 Ultra เยอะโคตรเลยอันนี้เป็นความแตกต่างหนึ่งที่ถ่ายปุ๊บรู้เรื่องเลยนะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหรือว่าด้านหลังเองทีนี้ถ้าเราถ่ายนะคะเฉพาะวัตถุไม่ได้เป็นคนนะจะเป็นยังไงบ้างซูมให้ดูตรงศาลานะคะฝั่ง A23 Ultra เราจะเห็นรายละเอียดนะคะชัดเจนมากนะยังเห็นนะคะถึงตัวเสาตัวอะไรพวกนี้ได้อย่างชัดเจนเนาะรวมถึงต้นไม้ด้านหลังด้วยนะคะอันนี้ยิ่งชัดเลยนะว่าฝั่ง A23 Ultra จะดึงนะคะเอาเรื่องของสีสันของภาพเนี่ยออกมาได้อย่างสวยงามมากๆมีหลายๆภาพให้ดูนะคะเดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างกันนิดนึงละกัน นอกจากนี้เองนะคะในจุดที่มืดแบบมืดมากๆนะคะอันนี้เนี่ยตอนถ่ายเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนะเวลาที่ถ่ายออกมานะคะเราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัว ISOCELL HP2 เนี่ยมันดึงนะคะ Quality เนี่ยออกมาได้ดีขนาดไหนอันนี้คือเป็นความสว่างด้วยนะคะแล้วก็ชัดด้วยนะเห็นดอกไม้เนี่ยเล็กๆเนี่ยชัดเจนเลยมาดูฝั่งนี้บ้างนะคะอันนี้ก็ถ่ายเหมือนกันจะเห็นว่าอันนี้จะมืดกว่านะคะแล้วก็ดึงความรายละเอียดออกมาเนี่ยได้ไม่ดีเท่านั่นเองนะคะอันนี้เป็นหลายๆภาพนะที่อุ้มเนี่ยไปลองถ่ายมานะคะเหมือนที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้รวมถึงเจ้าตัวนี้นะคะยังสามารถจะตั้งถ่ายดวงดาวนะเป็น Astrography เนี่ยได้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็ไปลองดูนะว่าใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงค่ะแต่สิ่งหนึ่งนะที่อุ้มอยากเล่าให้ฟังเลยค่ะก็คือเวลาที่เราไปถ่ายภาพคนนะคะในระยะที่เป็น1เท่านี่คือความสามารถของตัว A23 Ultra นะคะก็คือดึงความละเอียดออกมาได้แบบนี้ทั้งที่แบบตอนถ่ายจริงนี่คือมืดมากนะคะมืดมากๆไปเลยภาพนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าที่ระยะ1เท่านะคะของตัวเซ็นเซอร์ตัวใหม่ตัวนี้ทำได้ดีขนาดไหนนะคะอันนี้เป็นสำหรับตอนกลางคืนนะเดี๋ยวไปคุยเรื่องกลางวันกันเพิ่มนิดนึงละกันทีนี้ขอพามาดูนะคะที่ภาพความละเอียด200 ล้านพิกเซลนิดนึงค่ะ
ภาพแบบนี้นะเราสามารถแคปเจอร์ครั้งเดียวนะคะแล้วเราสามารถจะครอปเข้าไปเช่นสมมติรู้สึกว่าอยากจะได้ภาพประมาณนี้คุณสามารถครอปเข้าไปแล้วก็ยังมีความคมชัดนะคะชัดเจนได้เป็นอย่างดีทีนี้จะลองซูมเข้าไปอีกค่ะซูมด้วยการครอปเนี่ยแหละคุณครอปเข้าไปได้ถึงระยะเนี้ยถอยออกมาให้ดูนะคะปึ๊บนี่แหละคือคุณภาพนะคะของภาพ200 ล้านพิกเซลนะอันนี้หลายๆคนอาจจะนำไปใช้นะคะในฟังก์ชันอื่นๆของงานของตัวเองก็ได้เช่นเดียวกันนะทีนี้เรื่องของขนาดดีกว่าค่ะขนาดของไฟล์200 ล้านพิกเซลเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะมาดูกันนะ200 ล้านพิกเซลนะคะไฟล์จะอยู่ที่ประมาณ60 กว่าเมกนะคะอันนี้คือขนาดของ1ภาพนะเทียบกับไฟล์ปกตินะ12 ล้านพิกเซลนะคะขนาดจะอยู่ประมาณ 6-7 เมกเพราะฉะนั้นลองคำนวณกันดูนะคะว่าถ้าคุณเนี่ยใช้ถ่ายที่เป็น200 ล้านพิกเซลบ่อยๆเนี่ยไฟล์มันจะต้องใหญ่ขนาดไหนนะแล้วคุณจะต้องเตรียมความจุตัวเครื่องเนี่ยมากขนาดไหนนะคะอันนี้ก็แนะนำให้ลองเช็คดูให้ดีค่ะอีกเรื่องนึงที่คนถามมาว่าตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดจากเดิมที่เป็น40 ล้านพิกเซลมาเป็น12 ล้านพิกเซลเป็นยังไงบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าพอเทียบนำมาใช้งานจริงไม่ต่างกันนะก็ยังให้คุณภาพนะคะที่เท่ากันนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความชัดน้อยลงนะคะอันนี้ก็สำหรับสายเซลฟี่เนี่ยไม่ต้องห่วงรับรองว่าภาพเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมค่ะอีกเรื่องนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังนะคะก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอนั่นเองเจ้าเครื่องนี้เนี่ยถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดนะคะ 8K 30 fps คุณภาพออกมาไม่ต้องห่วงเรื่องความคมชัดอยู่แล้วเนาะแล้วก็การเคลื่อนไหวนะคะการขยับต่างๆเนี่ยเรียกว่าการสั่นเนี่ยจัดเต็มไปถึง 8K เลยนะแล้วตัวนี้นะคะใช้เวลาในการถ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณคลิป1 นาทีตัวเครื่องไม่ได้ร้อนเลยนะไม่ได้ร้อนโอเวอร์นะคะแล้วก็ไม่มีการดับก่อน1 นาทีนะคะก็อันนี้สำหรับใครที่จะไปถ่ายนั่นเองทีนี้ถ้าเป็นการถ่ายวิดีโออื่นๆนะคะรวมถึงเรื่องของการสั่นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วอันนี้คือไม่ได้ขึ้นกิมบอลนะคะถือวิ่งตามปกตินะทำได้ดีเลยทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูตัวอย่างภาพนะคะแล้วก็วิดีโอเพิ่มเติมกันนิดนึงละกันว่าเจ้าเครื่องนี้ถ่ายออกมาเป็นยังไงจะไม่มีการโยนหัวไม่มีทั้งวาดรูปนะคะหรือไม่มีทั้งที่จะจำตีลังกาในน้ำโจไม่มีนะคะจะเป็นกิจกรรมที่ช้างจะเล่นน้ำคลายร้อนนะคะ อันนี้จริงๆไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นการทดสอบการสั่นที่แบบอีซี่มากๆนะคะสำหรับ Samsung อันนี้วิ่งให้ดูถือมือเดียวด้วยนิ่งมากแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดของความเป็น Samsung นะก็คือเหมือนที่เคยบอกไปอะค่ะทั้งท้องฟ้าทั้งแบบต้นไม้แล้วซึ่งตัวนี้ทำได้ดีขึ้นมากเลยอะในเรื่องของการถ่ายวิดีโอทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะนี่คือถ่ายวอล์กได้สบายๆเลยมาดูวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะคะอันนี้คือใช้
กล้องด้านหน้าถ่ายสู้แสงสุดๆเลยเนี่ยประมาณนี้นะคะโอเคทีนี้เนี่ยมาคุยเรื่องของ performance กันบ้างดีกว่านะคะว่าหลังจากที่ไปใช้งานมาเนี่ยรู้สึกยังไงกับมันบ้างเอาที่ตัวเลขก่อนเนาะเทียบกัน Geekbench 5 ค่ะคะแนนนะ Single Core 1527 เทียบกับ 1207 Multi Core นะคะ 4786 เทียบกับ 3464 แล้วก็ตอนที่กดเทสนะคะฝั่งA13 Ultra เนี่ยจะเร็วกว่าประมาณ 10% นะในการที่เราเนี่ยทำการเทสนะคะเห็นแบบนี้แน่นอนเพราะว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 นะเมื่อเทียบกับ 8 Gen 1 แล้วนะคะก็มีหลากหลายอย่างที่ชื่นชอบเลยแหละอย่างแรกเลยเป็นเรื่องของความร้อนนะทุกคนหลังจากที่ตัวนี้ออกมาถ่ายรูปเนี่ยเยอะมากนะคะแล้ววันที่ไปถ่ายภาพเนี่ยร้อนมากอะค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะสามารถทำเรื่องของความร้อนได้เป็นอย่างดีไม่รู้สึกนะคะว่าร้อนจนแบบทรมานมืออะไรแบบนี้ก็เรียกว่าจัดการความร้อนได้ดีกว่า Snapdragon 8 Gen 1 นะคะรวมไปถึงเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็มีความร้อนบ้างอยู่แล้วนะคะมันก็จะออกมาในช่วงกลางตรงนี้แต่ว่าถือว่าระบายความร้อนเนี่ยออกมาได้ดีกว่าตัวนู้นเช่นเดียวกันนะเอาไปเล่นนะคะหลากหลายเกมนะไม่ว่าจะเป็น Speedifer นะในเล่นเกมยาวอยู่แล้วใช่ไหมคะหรือจะเป็น ROV เองก็ตามก็สามารถปรับสุดได้นะคะก็สามารถเล่นได้เป็นอย่างดีPUBG นะคะก็สามารถเล่นได้สบายๆอันนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องของเกมอีกทีนึงละกันนะคะอันนี้เนี่ยน่าจะยาวเกินไปทีนี้เดี๋ยวขอเทสนะคะดูคลิปวิดีโอให้ดูนิดนึงละกันว่าเสียงเป็นยังไงนะแล้วก็คุณภาพนะคะกับหน้าจอที่บอกว่ามันเกือบตรงแบบนี้มันดูรู้เลยหรือเปล่าลองดูกันเดี๋ยวเริ่มที่หน้าจอก่อนเลยละกันนะคะจริงๆเดี๋ยวนี้แฟนแคมมันชอบมาเป็นแบบแนวตั้งนี้ใช่ป่ะก็จะเต็มจอแบบนี้เลยนี่คือไม่ต้องขยายเลยนะคะดูใน YouTube นะทีนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟังเสียงสั้นๆแล้วกันนะโอเค1 2 3ไปโอเคสำหรับนะเสียงก็ว่าดังขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะแล้วก็มีความใส่เบสเข้าไปเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะเปิดให้ฟังแบบเต็มๆละกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาพนะคะแล้วก็เสียงนะที่อยากจะเทสให้ดูนั่นเองและสุดท้ายสุดจริงๆนะคะคนอยากรู้ว่ามันใส่เคสด้วยกันได้ไหมนะก็ต้องบอกว่าเคสของ A22 Ultra นะคะใส่กับ A23 Ultra เนี่ยได้บ้างนะคุณต้องหาเคสนะคะที่ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างนะทำให้สามารถที่จะใส่แล้วไม่ไปโดนตรงขอบตรงกล้องนะรวมทั้งตรงปุ่มนะคะมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาอันที่มันค่อนข้างจะยาวๆนิดนึงนะคะเอาง่ายๆเอามาลองก่อนละกันว่ามันใส่ได้ไม่ได้ยังไงค่ะแล้วก็ Galaxy A23 Ultra นะคะจะมาพร้อมกับแบตเนี่ยขนาด 5,000 มิลลิแอมแปร์สามารถกันน้ำกันฝุ่นนะคะ IP68 ได้นะฟ้าชาร์จอยู่ที่ 45 วัตต์ในกล่องเนี่ยจะไม่มีหัวอะแดปเตอร์มาให้นะคะก็สามารถซื้อแยกเองได้แล้วตัวนี้แน่นอนว่าต้องมาพร้อมกับปากกา S Pen นะคะที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นเนาะว่าตรงหัวของมันเนี่ยจะเหลี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะคุณสามารถจะจดเนี่ยได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้นเหมือนจับแบบนี้นะคะก็สามารถเขียนเนี่ยได้สบายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตรงขอบเนี่ยมันแทบจะไม่โค้งแล้วนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากเอาไว้นะสำหรับคนที่อยากได้ Galaxy Note หลายๆคนยังไม่รู้นะคะว่าจริงๆแล้ว Galaxy Note ไม่มีแล้วนะเราสามารถที่จะใช้งานเนี่ย S Series ที่เป็นตัว Ultra นะคะเพื่อใช้ปากกา S Pen ได้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันตอนนี้ที่คลิปออนนะคะเนี่ยอยู่ที่ซานฟรานนะก็คือไปเข้าร่วมงานเปิดตัวนะ Galaxy A23 Ultra นั่นเองเพราะฉะนั้นมีคำถามอะไรนะคะเม้นได้เลยอยากรู้อะไรอยากเห็นสีไหนอยากให้เนี่ยเอาอะไรมาให้ดูบ้างนะคะอยากให้ไปซูมอะไรที่ซานฟรานเม้นกันเข้ามาเลยเดี๋ยวจะทำตามนั้นนะคะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ